วันหนึ่งขณะที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตวันพระพุทธองค์ได้ทรงสดับถึงคำพูดเกี่ยวกับพระที่เสแสร้งหลอกลวงพระพุทธองค์ตรัสว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พระรูปนี้ประพฤติตัวเสแสร้งว่าเป็นผู้ประพฤติดีในอดีตชาติพระรูปนี้ก็เคยทำตัวเช่นนี้มาแล้วและพระพุทธเจ้าก็ทรงเล่าเรื่องราวอดีตชาติให้ฟังในอดีตการเมื่อครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์ถือกำเนิดเป็นหนูหัวหน้าฝูงตัวใหญ่มีสติปัญญาดีอาศัยอยู่ในป่ากับบริวารหนูมากมายหลายร้อยตัวหมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งอยากจะกินหนูเหล่านี้แต่มันไม่สามารถจับหนูพวกนี้ได้มันจึงแอบเฝ้ามองพวกหนูเดินเข้าออกรังทุกวันและพยายามคิดวางแผนว่าจะจับพวกหนูทั้งหลายมากินได้อย่างไรหมาจิ้งจอกแกล้งไปยืนอยู่ใกล้ๆรังของหนูมันยืนขาเดียวอ้าปากและหันหน้าเข้าหาพระอาทิตย์ในขณะที่หัวหน้าหนูกำลังจะออกไปหาอาหารก็มองไปเห็นหมาจิ้งจอกจึงคิดไปว่าหมาจิ้งจอกอาจจะเป็นหมานักบุญเป็นผู้มีบุญญาธิการมาเกิดที่กำลังบำเพ็ญเพียรท่านหมาจิ้งจอกท่านชื่ออะไรทำไมท่านถึงยืนขาเดียวเราคือผู้ทรงศีลเรายืนขาเดียวเพื่อประโยชน์แห่งมวลมนุษย์หากเรายืนสี่เท้าแผ่นดินจะรับน้ำหนักตัวเราไม่ไหวเพราะเราเป็นผู้มีบุญญาธิการท่านผู้ทรงศีลทำไมท่านจึงยืนอ้าปากข้ามีชีวิตอยู่ได้โดยการกินอากาศด้วยเหตุนี้ข้าจึงไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับเหล่าสัตว์โลกท่านผู้ทรงศีลพระอาทิตย์ช่างร้อนแรงและเจิดจ้าแต่เหตุใดท่านจึงยืนหันหน้าจ้องพระอาทิตย์เช่นนั้นเราทำเช่นนั้นเพื่อบูชาพระเจ้าแห่งดวงอาทิตย์เมื่อได้ยินดังนั้นหัวหน้าหนูจึงคิดว่าหมาจิ้งจอกเป็นผู้ทรงศีลจริงๆเลยกลับมาเล่าให้หนูบริวารทั้งหลายฟังจากนั้นทุกๆวันเมื่อหนูออกจากรังไปหาอาหารระหว่างทางที่เดินออกไปหนูทั้งหลายจะหยุดทำความเคารพหมาจิ้งจอกและเมื่อหาอาหารเสร็จระหว่างทางเข้ารังพวกหนูทั้งหลายก็จะหยุดทำความเคารพหมาจิ้งจอกอีกครั้งแต่หมาจิ้งจอกกลับทำตัวตรงกันข้ามดั่งหน้ามือเป็นหลังมือพวกหนูเชื่อคำโกหกของหมาจิ้งจอกมันจึงใช้โอกาสนี้จับหนูตัวที่อยู่ท้ายแถวระหว่างที่พวกหนูเดินทางกลับรังหมาจิ้งจอกแอบกินหนูอยู่หลังพุ่มไม้เสร็จแล้วก็รีบเช็ดปากเพื่อทำลายหลักฐานจากนั้นหมาจิ้งจอกก็กลับมายืนท่าผู้ทรงศีลเสแสร้งบำเพ็ญเพียรเหมือนเดิมเมื่อเวลาผ่านไปหัวหน้าหนูสังเกตเห็นว่าบริวารหนูค่อยๆลดลงจึงเริ่มเกิดความสงสัยหัวหน้าหนูจึงใช้ปัญญาพิจารณาและเห็นว่าจำนวนบริวารของเราไม่เคยลดลงอย่างรวดเร็วแบบนี้มาก่อนเลยแต่ตอนนี้กลับลดลงไปเป็นจำนวนมากมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปหรือว่าการมาของท่านหมาจิ้งจอกจะเป็นสาเหตุวันต่อมาหัวหน้าหนูคิดแผนเพื่อเป็นการทดสอบหมาจิ้งจอกด้วยคุณลักษณะของผู้นำที่ดีหัวหน้าหนูจึงไม่ยอมเสี่ยงชีวิตของลูกน้องและตัดสินใจจะเป็นหนูตัวสุดท้ายที่เดินท้ายแถวระหว่างเดินทางกลับจากการหาอาหารหัวหน้าหนูเดินเป็นหนูตัวสุดท้ายระหว่างที่กำลังเดินผ่านหมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอกก็กระโจนเข้าตะปบทันที
แต่ในชั่ววินาทีนั้น หัวหน้าหนูสามารถหลบการจู่โจมของหมาจิ้งจอกได้ทันเมื่อหัวหน้าหนูเห็นกับตาก็พูดขึ้นว่านี่นะหรือผู้ทรงศีลผู้บำเพ็ญเพียรแท้จริงแล้วเจ้าเป็นผู้ลวงโลกหากินกับคนที่เคารพนับถือเจ้าใช้ความศรัทธาของผู้อื่นมาเป็นเครื่องมือในการทำชั่วการกระทำของเจ้าช่างไม่น่าให้อภัยยิ่งนักพูดจบแล้วหัวหน้าหนูก็กระโดดเข้ากัดคอหมาจิ้งจอกจนสิ้นใจตายจากนั้นพระพุทธองค์จึงได้สรุปชาดกดังนี้ภิกษุผู้เสแสร้งเป็นผู้ทรงศีลที่ท่านทั้งหลายพูดถึงนี้คือสุนัขจิ้งจอกในครั้งนั้นและเราตถาคตคือหัวหน้าหนูนั่นเองคุณได้เรียนรู้อะไรจากนิทานเรื่องนี้บ้างหวังว่าคุณได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้คลิกไลค์หากคุณชอบและคลิก subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ในครั้งต่อไป